สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ50 Fact About Bike นะครับเป็นคนไม่ชอบตอบคำถามครับชื่อวชิรวิทย์ ชีวอารีครับชื่อเล่นชื่อไบค์ครับที่มาก็แม่ตั้งให้ครับเคยเปลี่ยนครับเด็กๆชื่อกุลธรแล้วเปลี่ยนมาเป็นวชิรวิทย์ตอนแบบป .4 มีชื่อที่แบบคนมาเรียกเราผิดบ่อยๆ ไป เรียกไบค์เป็นไปอย่างเงี้ยมีเยอะเลยผมเกิดวันเสาร์ที่27ธันวาคมครับ2540ครับ27ธันวามันคือนับเป็นแบบของปีต่อไปหรือว่าปีก็คือมันนับแค่ปีใช่ไหม4 ธันวาใช่ไหมบางคนก็บอกมังกรไม่มั่นใจเอางี้แล้วกัน27ธันวาคม2540ดาสีอะไรนักสัตว์อะไรคอมเมนต์บอกผมด้วยข้างล่างนะครับถ้าผมจะยึดเอานั้นไว้เลยผมเป็นคนอธิบายไงดีอะเอางี้แล้วกันปู่เป็นเมกาตาเป็นจีนย่ากับยายเป็นไทยก็คือเนี่ยเหมือนไทยครึ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้เมกาใช่ไหมแล้วก็อันนี้จีนตามอาร์ตเวิร์กที่ขึ้นจีตรงนี้นะครับตอนนี้น้ำหนัก73ครับสูง183ครับประมาณนี้ผมผอมมาตลอดชีวิตเลยผมน้ำหนักมากสุดก็คือตอนช่วงถ่ายตัวแล้วปีที่แล้วที่ตัวใหญ่เป็นกล้ามเลยตอนนั้นประมาณ77อันนั้นคือกล้ามอย่างเดียวเลยที่แบบช่วงที่ตกปลาที่แขนใหญ่ๆอันนั้นน่ะใหญ่สุดแล้วในชีวิตครับครับผมมีกรุ๊ปเลือด AB ครับผมเป็นลูกคนเดียวครับก็คงเป็นคนดื้อครับเป็นคนดื้อคนหนึ่งครับแล้วก็เป็นคนดีครับ มีสิ่งไหนที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเรา คนคิดว่าผมขี้โมโหแต่จริงๆอ่ะคนจะไม่เคยเห็นผมโมโหจริงๆเลยสายตาสั้นข้างขวา700ครับข้างซ้าย550ไม่เคยเห็นไว้ใจวันเลย ไม่ค่อยใส่ครับไม่ค่อยใส่แว่นออกมาข้างนอกคือจะติดใส่คอนแทคแล้วจะใส่แว่นอยู่บ้านเท่านั้นอะไรเงี้ยเคยดัดฟันครับเคยดัดฟันม.2 น่าจะประมาณช่วงม.2 ถึงม.4 ม.5 ใช่ผมเคยย้อมสีผมครับคือมันย้อมเพื่อเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือต้องย้อมเป็นสีประมาณว่าน้ำตาลหน่อยเล่นเป็นลูกครึ่งแคนาดาอะไรเงี้ยครับคือเคยย้อมแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเพื่องานแล้วก็ไม่ย้อมอีกเลยชีวิตนี้ไม่ย้อมแล้วกะจะไม่ย้อมแล้วด้วยผมมีแผลเป็นที่หน้าครับมีประมาณ4 แผลครับอันนี้อันแรกคือต่อยกับเพื่อนครับป .2 ประมาณป .2 เหมือนสะดุดขาตัวเองอ่ะแล้วหน้าไปฟาดลงขอบโต๊ะคือที่เพื่อนต่อยไม่เจ็บตอนหน้าฟาดขอบโต๊ะแล้วก็อันนี้3 แผลมาพร้อมกันเลยตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะเย็บดีอันนี้เย็บไม่ค่อยดีก็เลยมองเห็นนะครับมาพร้อมกันเอาหน้าไปวัดกับของแข็งมาครับผมเป็นคนใส่เสื้อไซส์ไม่ L ก็ XL ครับคือเป็นคนชอบใส่เสื้อตัวหลวมๆแบบก็ถ้า L มันยังคับอยู่ก็ใส่ XL ประมาณนี้กางเกง L 30 ถึง 32รองเท้าประมาณ 42.5 ครับ43แหละ42จะครับไปหน่อยสำหรับการศึกษานะครับอนุบาลถึงป .6 ผมจะเรียนอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับชื่อโรงเรียนอนุบาลสุทธิธรม .1 เข้ามาเรียนสวนกุหลาบที่อะไรครับแล้วก็ม .4 ม.ปลายผมก็ย้ายมาเรียนเตรียมอุดมแล้วก็ย้ายมาเรียนปี 1ที่ธรรมศาสตร์ครับเรียนวิศวะอินเตอร์แล้วก็ตอนนี้ซิ่วแล้วครับตอนนี้เรียนมาร์เก็ตติ้งอยู่มาร์เก็ตติ้งมกรุงเทพพละครับชอบพละครับชอบวิชาพละครับวิชาถนัดกับพละเหมือนกันครับ วิชาที่ไม่ชอบเหรอครับไม่ชอบภาษาไทยไม่ชอบภาษาไทยไม่เก่งแบบเรียนไม่ค่อยเก่งจำไม่ค่อยได้เลยพวกแบบหลักภาษาหรือแบบอ่านกรอะไรเงี้ยไม่ถนัดเราพูดได้กี่ภาษาบ้างก็พูดภาษาไทยได้ครับ อังกฤษได้นิดหน่อยอังกฤษได้แบบพอสื่อสารได้แบบก็ไม่ได้แบบเก่ง 100% ขนาดนั้นครับถ้าอยากเรียนสุดเลยจริงๆอยากเรียนเกาหลีครับอยากเรียนภาษาเกาหลีเพราะว่าเราเป็นคนฟังเพลงเกาหลีเยอะแล้วเราก็อยากที่จะฟังมันรู้เรื่องบ้างอยากจะรู้มันร้องอะไรบ้างไม่ใช่ฟังแค่เพราะอย่างเดียวอะไรเงี้ยเข้าวงการมาตั้งแต่อายุประมาณ14-15คือตอนที่เขาทักมาคุยว่าแบบเอ้ยน้องมาแคสก็คือ Strawberry Cupcake ที่รู้จักกันครับก็คือเป็นรายการแรกเป็นผลงานชิ้นแรกครับไบค์ครับ100 เมตรชายฝากด้วยฝากตัวด้วยครับผลงานที่ชื่นชอบที่สุดตั้งแต่ทำมาในชีวิตการทำงานนะครับก็ต้องเป็นสารวัตรอยู่แล้วครับชอบสารวัตรที่สุดครับจากเพราะเราคู่กันครับเป็นเรื่องที่รู้สึกพอใจในการแสดงของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่เหมือนเปลี่ยนชีวิตผมด้วยครับอาชีพในฝันตอนเด็กของไปก็คืออยากเป็นนักบินอวกาศครับอาชีพแรกที่แบบอยากเป็นเลยเพราะว่าเราเด็กๆชอบอ่านหนังสือแบบชอบแบบเห็นดาวเห็นอะไรเห็นแบบอุ้ยเขาขึ้นไปบนอวกาศเขาลอยได้ด้วยอะไรเงี้ยอยาก
ส่วนถ้าอาชีพที่อยากจะทำถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานเป็นนักแสดงใช่ไหมครับตอนนี้อยากขายของครับว่าอยากจะขายพวกสินค้าของใช้ที่มันแบบทดแทนสิ่งที่มันทำลายโลกไอ้พวกแบบถุงพลาสติกหรือแก้วน้ำอะไรเงี้ยผมพยายามอยากจะขายพวกแบบถุงผ้าหรือว่าขายแก้วน้ำreuse แก้วเก็บความเย็นอะไรเงี้ยอยากว่าจะทำนะครับสีโปรดที่ชอบเหรอครับจริงๆชีวิตผมต้องเปลี่ยนมาหลายสีมากเลยแต่ตอนนี้ชอบสีเขียวอาหารโปรดของไบร์ทนะครับถ้ากว้างๆถ้าตอบกว้างๆผมชอบกินอาหารญี่ปุ่นคืออาหารญี่ปุ่นชอบกินแทบทุกอย่างเลยอาหารที่ไม่ชอบกินนะครับไม่ชอบอาหารที่ผักเยอะๆไม่ชอบอาหารที่แบบมีเนื้อสัตว์น้อยๆเป็นคนชอบกินเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยคือถ้าบนโต๊ะอาหารมีแต่พวกผักต้มๆอะไรเงี้ยจะเซ็งชอบกินเนื้อครับช่วงเวลาเบื่อๆว่างๆอยู่ห้องทำอะไรใช่ไหมก็ดูซีรีส์ครับชอบดูซีรีส์ชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ที่ทำในห้องอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเพลงที่ชอบฟังเหรอครับเพลงที่ฟังแล้วง่วงอ่ะผมไม่ค่อยชอบฟังเพลงเร็วผมจะเป็นพวกชอบฟังเพลงที่มันแบบมันมีความแบบไหลๆไม่ชอบเพลงมีจังหวะมากอะไรเงี้ยเพลงที่ชอบที่สุดตลอดกาลนะครับโหโคตรยากเลยเพลงที่ชอบที่สุดตลอดกาลโคตรยากเลยทั้งศิลปินก็ชอบแดเนียลซีซ่าครับชอบดีนอะไรเงี้ยถ้าเป็นวงก็ชอบ1975 Prep ครับผมสามารถเล่นกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดได้ครับผมเริ่มเรียนดนตรีเนี่ยจริงไม่ได้เริ่มสนใจหรือว่าอะไรเลยคือโดนบังคับครับคือด้วยความที่บ้านสอนดนตรีใช่ไหมคือเหมือนเขาก็จะมองแบบอุ๊ยลูกตัวเองสอนเล่นไม่ได้เลยสอนลูกก็คือเป็นข้อบังคับว่าเราต้องเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยพอเราเริ่มเรียนลองเรียนแล้วมันก็ชอบเราก็ชอบด้วยแหละก็เลยแบบเหมือนเล่นมาตลอดมันอยู่ในชีวิตมาตลอดเลยอะไรเงี้ยแนวซีรีส์หรือแนวหนังที่ชอบนะครับก็ชอบอะไรที่มันมีแบบมันมีปมมีไขปริศนาเหมือนแบบมีอะไรที่เขาแบบมีความลับไอ้พวกหนังมีความลับอะชอบหนังที่ดูซ้ำบ่อยๆครับถ้าชัดเลย2เรื่องมีแบทแมนดาร์กไนท์กับ About Time ส่วนหนังเรื่องแรกที่ดูในโรงภาพยนตร์ใช่ไหมชื่อเรื่องอะไรนะที่มันมี7เป็นหนังไทยเว้ยมันเป็นหนังไทยที่มันชื่อ7ประจันบานป่าววะดู7ประจันบานภาค2หรือภาคแรกนี่แหละดูในโรงบิ๊กซีนครปฐมกลิ่นแปลกๆที่ชอบนะครับจริงๆมีหลายกลิ่นมากแต่เราจะยกตัวอย่างมาประมาณ2กลิ่นไม่งั้นจะดูแปลกเกินไปนะครับชอบกลิ่นปั๊มน้ำมันชอบกลิ่นปั๊มน้ำมันกับกลิ่นโรงพยาบาลครับแต่ปั๊มน้ำมันอธิบายความรู้สึกไม่ได้เลยเว้ยเป็นกลิ่นที่แบบนะไม่รู้อ่ะอยากลองดมดูแต่กลิ่นโรงพยาบาลอ่ะพอเข้าใจกลิ่นโรงพยาบาลมันเป็นกลิ่นแบบเรารู้สึกเหมือนฆ่าเชื้อรู้สึกเหมือนแบบมันสะอาดมันเป็นกลิ่นที่ดูแบบสะอาดปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่แบบมันให้ความรู้สึกนั้นเลยชอบคือผมเป็นคนใช้น้ำหอมผู้หญิงแบบจะใช้น้ำหอมผู้หญิงที่มันค่อนข้างอาจจะไม่ได้หวานมากเป็นกลิ่นผู้หญิงที่มันแบบผู้ชายใช้ได้อะไรเงี้ยผมจะชอบกินประมาณนั้นมุมที่มั่นใจถ่ายรูปเหรอครับชอบนั่งเท้าคางหรืออะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยจะบ่อยจะมีชอบนั่งยองถ่ายรูปหรือแบบเมื่ออะไรเงี้ยเมื่อไม่ชอบมองกล้องไม่ชอบแบบไม่ใช่พวกชอบแบบเซลฟี่ถ่ายรูปอะไรส่วนในร่างกายที่ผมชอบที่สุดในตัวผมนะครับสีผมจริงๆชอบสีผมตัวเองค่อนข้างพอใจแล้วไม่อยากย้อมแล้วด้วยหัวบางครับเรารู้สึกพราวไปเองเพราะว่าจะชอบมีคนเดินมาแบบอุ้ยผมย้อมมาเหรอสีอะไรย้อมยังไงอ่ะแล้วเราไม่ย้อมครับถ้านอนที่นอนประจำนะครับถ้านอนเป็นนอนไปเลยอ่ะผมจะยอมยกแขนจะต้องยกอ่ะสักข้างหนึ่งอ่ะไม่รู้อ่ะต้องมีแขนขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อย่างนี้หรือไม่ก็ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยคือหลับจริงต้องยกแขนผมนะสำหรับกีฬาที่ชอบที่สุดนะครับก็เป็นฟุตบอลเนี่ยคือเล่นแต่เด็กเลยเล่นอยู่กีฬาเดียวด้วยตั้งแต่เด็กส่วนทีมที่เชียร์ก็เชียร์แมนยูครับชอบเวย์นรูนี่มากๆชอบลูนี่ชอบเบอร์แบบวันที่ลูนี่ย้ายจากแมนยูผมนั่งร้องไห้เป็นชั่วโมงแต่ถ้าที่ดูพร้อมไม่เป็นเลยเล่นแล้วดูอุบาทมากแล้วยังอยากจะเล่นก็น่าจะเป็นบาสครับบาสเล่นไม่ค่อยเป็นแบบมันได้เหมือนแบบได้สูงอย่างเดียวอ่ะแต่แบบมันเก้งก้างเลี้ยงแบบเล่นไม่ค่อยเก่งแต่อยากลองถ้ามีเวลาอยากจะไปฝึกเล่นบาสเพิ่มแล้วดองผมคือแม่ครับแม่ผมเก่งแม่ผมมีวินัยมากครับผมรู้สึกว่าคนเราแค่รู้ว่าอะไรทำตอนไหนได้แล้วก็ทำที่มันต้องทำอะไรเงี้ยก็ดีแล้วอะไรเงี้ยคือแม่ผมมีตรงนี้ครบเลยมีแม่เลยดองสำหรับคนที่ถ้าเลือกได้1คนแล้วแบบมีโอกาสจะได้เจอใช่ไหมผมเป็นคนรักบอลอะลูนี่ผมเลือกลูนี่แล้วกันโรนัลโดดีกว่าผมอยากเจอโรนัลโดครับผ
วันที่ลูนี่ย้ายออกจากแมนยูผมนั่งร้องไห้เป็นชั่วโมง ชอบเที่ยวแนวไหนบ้างเหรอชอบนะจริงๆชอบหมดเลยพอเคยไปถ่ายโตแล้วแบบตอนแรกคิดว่าเราชอบแค่เที่ยวเมืองไม่ได้ชอบเที่ยวลำบากแต่พอลองไปลำบากดูก็สนุกอีกแบบอะไรเงี้ยก็เลยจริงๆเที่ยวได้ทุกแบบแหละแค่ได้เที่ยวอ่ะได้ไปเจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยชอบสถานที่ที่ผมอยากไปก่อนตายคือขั้วโลกเหนือครับแต่คงเป็นที่หลังๆแล้วอ่ะคงเป็นที่ที่แบบคือต้องเที่ยวจนเบื่อเที่ยวจนไม่รู้จะไปไหนแล้วค่อยไปแต่อยากไปไบร์ทเคยเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดถ้าเป็นของไบร์ทเองเลยมี3ตัวมีแค่3ตัวก็คือมีหนูแฮมสเตอร์2ตัวแรกที่เลี้ยงตอนเด็กๆเลยที่เขาเอาไปให้คนอื่นชื่อไลท์ตัวหนึ่งสีขาวชื่อไลท์กับชื่อลิโก้สีน้ำตาลแล้วก็แบบมาตอนโตเลยอันนี้โตหน่อยเลี้ยงเม่นแคะชื่อจอร์จครับก็เสียไปแล้วเหมือนกันจริงๆอยากเลี้ยงลิงชิมแปนซีอ่ะแบบอยากฝึกให้มันเป็นคนอยากเล่นกับมันอยากฝึกให้มันเล่นเกมอยากตีแบดกับมันเลยแบบลิงมันน่าจะฝึกได้ถ้ามีเวลาอยู่กับมันอะไรเงี้ยสัตว์ที่ไม่ชอบคือสัตว์ที่ผมไม่อยากจะจับมีอยู่ชนิดเดียวคือตุ๊กแกไม่เอาเลยไม่ได้เลยตุ๊กแกไม่ได้เลยเห็นโทรศัพท์จอแตกรอบล่าสุดคือเพื่อนส่งลูกตุ๊กแกมาแล้วโยนทิ้งไม่ได้จอแตกผมเป็นพวกมีความแบบกลัวน้ำทะเลลึกๆอ่ะหมายถึงว่ากลัวแบบเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรข้างล่างเราจะจินตนาการไปว่ามันจะมีแบบอสุรกายหรืออะไรเงี้ยเป็นพวกกลัวแต่ถามว่ากล้าดำน้ำไหมไม่ไปนะคืออยากไปดูอ่ะแต่กลัวก็กลัวแต่แบบถ้าไปกับเพื่อนก็คือไปอะไรเงี้ยผมชอบดูพวกคลิปเขาเรียกอะไรเติร์กไลฟ์ป่ะมันจะเป็นคลิปแบบทำอะไรเท่ๆอ่ะแบบเป็นแบบลิงเทน้ำกินเองอะไรเงี้ยไอพวกคลิปอย่างเงี้ยตลกดีผมชอบดูพวกแบบเวอร์ครับเป็นคนไม่เชื่อดวงไม่เชื่อโชคลางเป็นคนแบบวิทยาศาสตร์ผมเป็นพวกเป็นมนุษยวิทยาศาสตร์เป็นมนุษย์เหตุและผลนะแบบอะไรถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะมองว่ามันเป็นความน่าจะเป็นไม่ใช่ดวงอะไรเด็กๆเคยเชื่อว่าผีมีจริงครับแล้วตอนนี้ผมพอไม่เชื่อปุ๊บเลิกกลัวเลยแค่บอกว่าแบบไม่มีหรอกไม่เชื่อแล้วก็ไม่กลัวเลยหลังจากนั้นไม่กลัวอะไรเลยได้เหรอถ้าพอผิดคิดว่าไม่มีผมใช้ชีวิตง่ายด้วยคือถ้าจะให้ผมเดินเข้าบ้านผีสิงกับนอนป่าช้าผมนอนป่าช้าผมสบายใจกว่าเป็นคนทำของหายบ่อยมากๆครับถ้าติดตามมานานก็น่าจะเคยเห็นกันในตัวแล้วอะไรก็ตามผมทิ้งของมาแทบทุกจังหวัดแล้วนะครับกระเป๋าตังค์โทรศัพท์หูฟังนะครับกางเกงก็เคยหายครับเสื้อก็หายรองเท้าก็หายเข็มขัดผมก็เคยทำหายครับคือหาทุกอย่างที่จะหายได้เหลืออย่างเดียวที่ไม่หายคือรถกลับบ้านตอนนี้คำพูดที่ติดปากนะครับก็อย่างที่ทราบครับอยากกลับบ้านครับตอนนี้ด้วยนะครับบอกหลังกล้องเลยแล้วกันนะครับอยากกลับบ้านและนี่คือคำถามสุดท้ายของ50 Fact About Bike นะครับส่วนคำถามนี้ไม่ใช่คำถามที่มาจากพี่ทีมงานแต่เป็นคำถามที่มาจากน้องวินนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวถามว่าอะไรไปดูกัน ผมมีคำถามหนึ่งครับจะฝากไปถามพี่ใบซะหน่อยว่าทำไมเวลาพี่ใบกินข้าวเนี่ยต้องทำมืออย่างเงี้ยจึกคือมันช่วยให้อาหารมันอรรถรสอร่อยขึ้นหรือว่ายังไงครับที่ต้องทำมือจริงๆอ่ะผมไม่ได้จิ้มผมมาติดเขย่ามือเวลาจิ้มของจิ้มน้ำจิ้มอะไรเงี้ยเหมือนเราคือเหมือนผมชินกับการสลัดให้มันแห้งให้มันหยดอ่ะแบบมันเป็นไปเองอ่ะติดเขย่ามือคือเขย่าเหมือนสลัดให้มันพอดีอ่ะสลัดน้ำจิ้มออกหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่มันติดไปเลยกลายเป็นแบบนิสัยส่วนตัวไปเลยและนี่ก็คือ50 Fact About Bike นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ทำความรู้จักกับไบค์มากขึ้นได้เห็นหลายๆมุมของไบค์มากขึ้นไว้ถ้ามีอะไรสงสัยอยากถามเพิ่มก็ถามในทวิตก็ได้ถ้าไบค์เห็นจะไปตอบนะครับขอบคุณ